สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเหรียญโปรยทานดาวคริสต์มาสในรูปแบบใหม่ โดยการทำริบบิ้นแบบ2ด้านนะคะ ซึ่งได้สอนการทำริบบิ้นแบบ2ด้านไปแล้วหลายคลิปนะคะ หลายคนก็คงจะพอทำเป็นบ้างแล้ว เพื่อนๆเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน สีทอง และทำคู่กับสีขาวนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DIY and Craft ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป อุปกรณ์มีดังนี้ ริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 2 สีขาว 4 เส้น ยาว 70 เซนติเมตร สีน้ำเงิน 4 เส้น ยาว 70 เซนติเมตร สีน้ำเงิน 4 เส้น ยาว 50 เซนติเมตร เหรียญ แหนบ และกรรไกร เรามาเริ่มทำริบบิ้นแบบ2ด้านกันเลยนะคะ นำริบบิ้นมาซ้อนกัน3เส้น เส้นที่1สีขาวยาว 70 เซนติเมตร เส้นที่2สีน้ำเงินยาว 70 เซนติเมตร เส้นที่3สีน้ำเงินยาว 50 เซนติเมตร ทั้ง3เส้นเราจะพับให้ห่างกัน3เซนติเมตรนะคะ โดยให้ด้านยาวกว่าอยู่ด้านบน แบบนี้ก็คือชุดที่1นะคะ จับริบบิ้นชุดที่1ชุดที่2คล้องชุดที่1ชุดที่3คล้องชุดที่2ชุดที่4สอดเข้าไปในชุดที่1แล้วคล้องชุดที่3แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเรามาทำฐาน8กันนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา3เส้นค่ะ ชุดที่1พับทะแยงมุม ชุดที่2พับทะแยงมุม ชุดที่3พับทะแยงมุม ชุดที่4พับทะแยงมุม แล้วสอดล็อกริบบิ้นค่ะ ต่อไปเรามาทำบนสีล่างสีนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา2เส้นค่ะ จับริบบิ้นคู่ที่1คู่ที่2ทับคู่ที่1คู่ที่3ทับคู่ที่2คู่ที่4ทับคู่ที่3แบบนี้เราเรียกว่าบนสีล่างสีนะคะ จับริบบิ้นคู่ที่1วางลง แล้วจับคู่ด้านล่างขึ้นมาด้านบน คู่ที่2วางลง คู่ล่างขึ้นบน คู่ที่3วางลง คู่ล่างขึ้นบน คู่ที่4วางลง คู่ล่างขึ้นบน คู่ที่5วางลง คู่ที่6เราจะสอดเข้าไปในช่องที่1คู่ที่7สอดในช่องที่1ออกในช่องที่2คู่ที่8สอดในช่องที่1ช่องที่2แล้วออกในช่องที่3แล้วดันริบบิ้นเข้าหากันตรงกลางนะคะ ติดเทปกาวไว้ก่อนค่ะ แล้วพลิกกลับด้านค่ะ ต่อไปเราจะทำบนสีล่างสีนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้น เส้นสีน้ำเงินนะคะ จับริบบิ้นเส้นที่1เส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3จับริบบิ้นเส้นที่1วางลง จับเส้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่2วางลง เส้นล่างขึ้นบน เส้นที่3วางลง เส้นล่างขึ้นบน เส้นที่4วางลง เส้นล่างขึ้นบน เส้นที่5วางลง เส้นที่6สอดในช่องที่1เส้นที่7สอดในช่องที่1ออกช่องที่2เส้นที่8
สอดในช่องที่1ช่องที่2แล้วออกในช่องที่3แล้วดันริบบิ้นเข้าหากันตรงกลางแกะเทปกาวด้านล่างออกก่อนนะคะแล้วจับริบบิ้น2เส้นที่อยู่ด้านล่างนำขึ้นมาสอดที่ด้านบนค่ะริบบิ้นคู่ที่1เราจะสอดผ่าน3ช่องทำให้ครบทั้งหมด8คู่ค่ะจับริบบิ้นทั้ง3เส้นดึงให้กระชับค่ะแล้วพลิกกลับด้านจับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะเส้นสีน้ำเงินนะคะแล้วสอดผ่าน3ช่องทำให้ครบทั้งหมด8เส้นค่ะแล้วดึงให้กระชับทั้ง2ด้านค่ะสำหรับลายนี้ในขั้นตอนนี้อย่าดึงให้แน่นเกินไปนะคะหันด้านที่มีสีขาวกับสีน้ำเงินขึ้นด้านบนนะคะใช้ริบบิ้นสอดนำทางโดยสอดผ่าน3ช่องค่ะเราจะสอดใต้ริบบิ้นสีขาวนะคะริบบิ้นนำทางก็จะแทรกออกมาที่ช่องนี้ค่ะแล้วจับริบบิ้นทั้ง2เส้นโค้งไปด้านหลังแล้วโค้งมาด้านหน้าสอดลงในช่องทางขวาแล้วดึงให้กระชับเราจะทำเหมือนกันทั้งหมด8คู่นะคะ
จัดริบบิ้นให้เท่ากันค่ะจัดริบบิ้นให้สีน้ำเงินอยู่ด้านบนนะคะจับริบบิ้นแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะสอดริบบิ้นให้ดึงริบบิ้นให้กระชับก่อนแล้ววัดความยาวที่ด้านหลังถ้ายาวเกินให้ตัดออกค่ะแล้วสอดปลายริบบิ้นทั้ง2เส้นเข้าไปด้านในกลีบดอกที่อยู่ด้านบนนะคะโดยเราจะสอดผ่า4ช่องใช้แหนบช่วยดึงนะคะริบบิ้นก็จะไปซ่อนอยู่ที่ด้านหลังค่ะส่วนในด้านบนเราก็จะดึงริบบิ้นขึ้นมาทับกันแบบนี้นะคะทำเหมือนกันทั้งหมด8คู่ค่ะแล้วพลิกกลับด้านดึงให้กระชับอีกครั้งค่ะแล้วตัดปลายริบบิ้นส่วนเกินออกเลยนะคะสำหรับดาวคริสต์มาสเป็นดาวที่มีขนาดใหญ่ทำเป็นเหรียญโปรยทานใส่เหรียญที่หลังได้หรือจะนำไปประดับตกแต่งก็ได้นะคะส
สำหรับดาวคริสต์มาสนี้อยากให้เพื่อนๆฝึกทำกันนะคะ เพราะว่าคลิปหน้าเราจะนำไปต่อยอด เราจะเปลี่ยนจากดาวให้เป็นอะไร โปรดติดตามรับชมในคลิปหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้นำไปปรับปรุงในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ